จ้าทุกคนมื้อนี้ก็สิพามากินก๋วยเตี๋ยวหมดเลยเนี่ยมีค่ายังมีค่ายังมาได้จ้ากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเปิ่นคนอีสานจ้านี่อาจจะมีเสียงรบกวนนะเพราะว่ากินอยู่ตลาดนัดแซ่บๆเด้อพี่น้องมันคำมันใหญ่เลยเพราะว่าต้องใช้เวลากินแล้วก็สิได้ขายของต่อนะแซ่บๆพี่น้องกินข้าวเจียวน้ำกันชดน้ำก่อนจับปะเขาเที่ยงเกือบบ่ายสามเมื่อขายของช่วงเที่ยงก็ขายเลยบ่มีเวลากินก็เลยกินช่วงนี้ช่วงที่มาเข้าตลาดนัดบ่มีคนมาเด้อไปสิมาท่านกินข้าวก็มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันแซ่บๆขับเปิ้นคนอีสานจ้ะชุดน้ำมันฮอนไม่แห้งครับมาเด้อไปกินลูกชิ้นไม่เสียงรบกวนนะเด้อพี่น้องอยู่ตลาดนัดมั้งแซ่บหลายนี่สิได้ยกถ้วยสดมันจะแซ่บปะล่ะ
มาเด้อคำใหญ่ๆเลยชีวิตแม่ค้าเนาะพี่น้องกินหยังก็ต้องฝ้าวกินฝ้าวแล้วฝ้าวขายของว่าลูกค้ามากก็สิบ่ได้กินเด้ต้องฝ้าวกินก่อนที่ลูกค้าสิมาเผ็ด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 ทำใจทั้งตัวพี่น้องเอ้ยอย่าลูกค้ามากมาสวดน้ำน้ำก่อนที่ตลาดบกล้ายกเถื่อสดจ้าสำหรับมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวก็เอาไปสำนี้นะจ้าขอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้เปิ้นคนอีสานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าสวัสดีจ้า